ช่วง2 วันที่ผ่านมาฝนเริ่มห่างนะครับในพื้นที่หลายจังหวัดภาคใต้วันนี้นักข่าวพลเมืองลงพื้นที่นะครับไปยังที่อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชพื้นที่ชายทะเลที่เกิดเหตุการณ์คลื่นสูงซัดเข้าหาชายฝั่งช่วงน้ำทะเลหนุนในปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพวกเขาใช้ประสบการณ์จากที่เคยเกิดในพื้นที่มาดูแลแล้วก็ป้องกันทรัพย์สินให้ปลอดภัยติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองเครือข่ายเฝ้าระวังภัยพิบัติจังหวัดนครศรีธรรมราชครับสภาวะคนก็ตกใจนะครับคนก็ฝนตกด้วยแล้วคลื่นมันแรงก็คือมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้น้ำจะใหญ่แค่ไหนเหมือนที่ผ่านมาคนสูงอายุเล่าให้ฟังว่าก็ไม่เคยเจอขนาดนี้ที่แบบคลื่นจะใหญ่ขึ้นบนถนนนะครับซัดข้ามถนนพิรพัฒน์เอี่ยมสกุลเวทเจ้าของร้านอาหารริมชายหาดบ้านในทุ่งอำเภอถาล่าจังหวัดนครศรีธรรมราชกำลังเก็บก่อสร้างร้านค้าขึ้นมาใหม่เพื่อที่ให้ท่านวันหยุดยาวที่มาถึงหลังจากอาทิตย์ที่ผ่านมาร้านค้าและชุมชนบริเวณนี้พบกับเหตุการณ์คลื่นสูงสัตว์ข้าว่าชายกว้างในช่วงน้ำเลนุ่นจนได้รับความเสียหายพายจะออกไปเยอะฝั่งตอนนี้รอบนี้ก็คงเสียหายไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าเสียหายเฉพาะโต๊ะอาหารแล้วก็ซุ้มที่สำหรับไว้ให้ลูกค้าทานพังไปประมาณ 3-4 หลังครับผม แต่ก็มีของแถวร้านอื่นๆที่ยังอยู่ติดขอบทะเลเนี่ยก็ยังได้รับความเสียหายมากอยู่ทางชาวบ้านทางฝั่งนู้นนะครับที่โดนไปก็คงเก็บของกันอยู่ยังไม่ได้แบบเอาของลงจากพื้นที่อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าบางส่วนเหมือนกับทางร้านทางฝั่งนู้นนะครับก็เตรียมตัวซื้อเอาทรายมาถมนะครับเพราะว่าเขาก็เสียทรายด้านบนพื้นที่ไปเยอะเหมือนกันก็ทรายมาถมแล้วก็เพื่อต้อนรับลูกค้าในช่วงวันหยุด4, 5, 6ตรงนี้ครับวันที่5ประมาณวันที่5วันพ่อเหมือนเทศกาลนะครับบ้านในทุ่งอำเภอถาล่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นชุมชนที่อยู่ติดกับปากแม่น้ำคนในชุมชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านหากินอยู่ริมฝั่งมีวิถีชีวิตที่สอดคล้องตามฤดูกาลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านบางส่วนเกิดความกังวลแต่สำหรับบังดุลโตมาศที่ทำประมงพื้นบ้านมาว่า40 ปีและมีความชำนาญในการสังเกตความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติกลับแลว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ตามปกติในช่วงฤดูมรสุมริมทะเลนะมันมีสภากาแฟเขาร้านน้ำชาเขานะจะไปรวมตัวกันจะพูดกันเลยวันนี้น้ำมันเชี่ยวแสดงว่ามันจะมีอาการอีกแล้วพอเรารู้ก็เราก็เตรียมพร้อมแล้วเราเก็บเลยถ้าเป็นอวนที่อยู่ในน้ำนะอวนที่กำลังที่ปล่อยไปหรือพวกที่ทำท่าจะปล่อยเขาก็ไม่ปล่อยนะสังเกตจากนี่จากบนฟ้ามั่งในน้ำมั่งนะถึงแม้แต่ปลาเองก็ยังแบบว่ายังต้องเป็นที่สังเกตด้วยจึงมีการเตรียมความพร้อมรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นการเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรู้เท่าทันและเข้าใจธรรมชาติของคนในพื้นที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยลดความกังวลให้สามารถอยู่รวมกับธรรมชาติได้ในทุกสถานการณ์นักข่าวพลเมืองเครือข่ายเฝ้าระวังภัยพิบัติจังหวัดนครศรีธรรมราชรายงาน